รายละเอียดและความรู้สึกหลังใส่รองเท้าที่ได้รับการโหวตให้เป็น Sneaker of the Year จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้ผมอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวนะครับและแน่นอนที่สุดครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้เลยครับ Nike Air Jordan 1 Armanier ซึ่งเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ราคาขึ้นมากกว่า 100% หลังจากถูกวางจำหน่ายสำหรับคนที่เป็นสนิเกอร์อยู่แล้วนะฮะก็คงจะไม่สงสัยหรอกนะครับว่าทำไมรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยถึงราคาอัพมาถึงระดับนี้นะฮะแต่กับคนที่ไม่ได้เป็นสนิเกอร์เนี่ยอาจจะกำลังคิดอยู่นะฮะว่าโอ้โหถ้าราคามันขึ้นสูงขนาดนี้เนี่ยไปซื้อของปลอมใส่จะดีกว่าไหมอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคงไม่ก้าวล่วงหรือไปด้อยค่าความคิดของใครทั้งนั้นนะฮะแต่ผมจะขอพูดถึงดีเทลต่างๆของงานแท้และงานปลอมคร่าวๆหน่อยนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ในคลิปรองเท้าที่ผมเคยทำมาเลยนะครับคือก็ต้องบอกกับคนที่ไม่รู้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าสติกเกอร์จริงๆเนี่ยเขาสามารถแยกของแท้กับของปลอมได้อย่างไม่ยากเท่าไหร่นะฮะยิ่งเป็นใน Air Jordan ที่มาคอลแลบกับแบรนด์ Armanier ที่เป็นร้านบูติกของเจมส์วิทเนอร์ที่ตั้งอยู่ที่เมืองแอตแลนตาซึ่งเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความหรูหราระดับไฮเอนด์แบบนี้ด้วยดังนั้นเรื่องความเนี๊ยบของการเก็บงานและวัสดุย่อมเป็นระดับไฮเอนด์ซึ่งรองเท้าของปลอมที่ต้องพยายามผลิตมาให้มีต้นทุนที่ถูกที่สุดเพื่อที่จะได้ขายในราคาที่ต่ำกว่าของแท้เนี่ยย่อมไม่สามารถเรียนแบบความเนี๊ยบได้เป๊ะอยู่แล้วนะฮะก็เพื่อให้เพื่อนๆสามารถมองออกนะครับว่าของปลอมเนี่ยมันถูกผลิตมาแบบไม่ละเอียดเลยแค่ไหนนะฮะผมขอยกตัวอย่างการแยกของแท้กับของปลอมออกสัก1จุดก่อนแล้วกันนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดว่ามีคนพยายามจะเอารองเท้ารุ่นนี้ของปลอมมาหลอกขายสนิเกอร์เนี่ยพวกเขาเนี่ยแทบจะดูแค่กล่องครับคือยังไม่ทันดูรองเท้าเลยนะฮะดูแค่กล่องครับก็สามารถรู้แล้วครับว่าตัวเนี้ยเป็นของปลอมหรือของแท้นะครับที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าความบาปของปลอมครับคือตรงนี้เลยฮะที่แบบเห็นได้ง่ายที่สุดนะครับคือกระดาษในกล่องครับที่ตัวของแท้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่าตัวสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นสีขาวแต่พื้นจะใสใช่ไหมฮะแต่ในของปลอมครับตัวสัญลักษณ์บนกระดาษมันดันใสแต่ตรงที่เป็นพื้นน่ะกลับเป็นสีขาวแทนครับเห็นไหมฮะว่าแบบแค่กระดาษเนี่ยยังก๊อปมาแบบดิบๆอ่ะไม่มีความละเอียดละออเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้พวกสนิเกอร์ลงรายละเอียดไปบนตัวรองเท้าอื่นๆอีกเนี่ยพวกสนิเกอร์ก็จะสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนครับซึ่งเรื่องรายละเอียดของแต่ละจุดระหว่างของแท้กับของปลอมเนี่ยผมขอไม่พูดถึงในคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวกันไปนะและอย่างหนึ่งอ่ะเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนทำคลิปไว้เยอะแล้วนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถไปหาดูได้เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามาดูแนวคิดการออกแบบ Air Jordan 1 Armanier นี้บ้างดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับทางร้านเนี่ยได้ทำการเจาะลึกเรื่องราวของ His and It เพื่อนำมาสร้างเป็นดีไซน์ที่ควรค่ากับการเป็นตำนาน เจมส์และทีมงานเลือกที่จะตกแต่งรองเท้ารุ่นนี้ให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะได้ยังคงความงดงามดั้งเดิมของรองเท้า Air Jordan เอาไว้ แม้ว่ารองเท้ารุ่นนี้จะไม่ได้รับการตกแต่งอะไรให้ดูเยอะแยะจนแบบฉูดฉาดอะไรมากนะฮะแต่ถ้าว่าในแต่ละจุดที่ได้รับการปรับแต่งมานั้นต้องบอกเลยครับว่าเป็นจุดที่เน้นคุณภาพและความสวยงามแบบเต็มๆเลยนะครับเริ่มจากตัวกล่องนี้เลยครับก็อย่างที่เห็นนะในรุ่นนี้ครับจะมีพลาสติกที่มีโลโก้ประจำรุ่นหุ้มตัวกล่องรองเท้ามาให้อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะและถ้าเกิดเราเอากล่องใสออกเนี่ยเราก็จะพบกับกล่องรองเท้าจริงๆด้านในที่มีสีครีมตัดกับสีน้ำตาลซึ่งเป็นโทนสีเดียวกับที่ใช้บนรองเท้ารุ่นนี้เลยนะฮะไม่เพียงเท่านี้ครับฝากล่องเนี่ยเวลาเปิดออกมานะฮะยังจะมีรูปไมเคิลจอร์แดนกำลังกระโดดดังอยู่ด้วยครับซึ่งถ้ากระโดดดังกลางขาแบบนี้นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นซิกเนเจอร์ของรองเท้ารุ่น Air Jordan เลยก็ว่าได้ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ายิ่งดีเทลพวกนี้มีเยอะเท่าไหร่เรายิ่งสามารถแยกแยะระหว่างของแท้และของปลอมได้ง่ายขึ้นชัดเจนมากขึ้นด้วยครับโอเคครับตอนนี้เรามาดูที่ตัวรองเท้ากันบ้างนะฮะก็เพื่อให้เกิดความหรูหราระดับไฮเอ็นด์ครับทีมงานของ Armanier จึงได้ดึงเอาแรงบันดาลใจจากซิลูเอตอีกรุ่นของแบรนด์จอร์แดนที่ได้ฝากตำนานความฟู่ฟ้ามีราคาไว้เหมือนกันนั่นคือ Air Jordan 2 นี่จึงเป็น Armanier X Air Jordan 1 ที่ให้กลิ่นอายความเป็นวินเทจอันมีรสนิยมผ่านการใช้หนังกับสีซิลทั่วทั้งบนรองเท้าซึ่งถ้าเกิดเรามองกันดีๆนะก็จะเห็นด้วยนะครับว่าการใช้หนังของรองเท้ารุ่นนี้จะมีการทำให้คล้ายๆกับรอยแตกที่ผ่านการใช้งานมาแล้วด้วยนะฮะคือลูกเล่นสุดวินเทจนี้ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ผมไม่เคยเห็นบน Air Jordan 1 มาก่อนเลยนะครับมีการใช้สีน้ำตาลเบอร์กันดี้ที่แมทด้วยลายพิมพ์จากหนังชนิดพิเศษคล้ายๆกับลายหนังงูอยู่ที่บริเวณส่วนหุ้มข้อและสวูทเพื่อขับเน้นความต่างของสีที่ติดอยู่กันให้โดดเด่นชัดเจนยิ่งขึ้นเอาโซเนี่ยก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มด้วยเช่นกันนะซึ่งนอกจากว่าสีนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความโดดเด่นและสามารถเข้ากับตัวรองเท้าได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับมันยังช่วยให้ดูไม่เลอะเทอะง่ายเวลาที่เราเอารองเท้ารุ่นนี้ไปใส่ออกไปข้างนอกด้วยนะฮะซึ่งสภาพใต้พื้นรองเท้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะฮะก็เป็นสภาพพื้นรองเท้าที่ผมเอาไปใส่ออกไปข้างนอกกลับมาแล้วนะครับและก็แค่เอากลับมาเช็ดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะสภาพพื้นเนี่ยยังดูเหมือนใหม่อยู่เลยใช่ไหมล่ะครับซึ่งการเลือกใช้สีเบอร์กันดี้ที่ดูไม่ธรรมดาสลับตามจุดต่างๆนี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของArmanierเนื่องจากเบอร์กันดี้เป็นสีที่ดูมีระดับอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจะแตกต่างจากสีชุดยูนิฟอร์มเดิมๆของไมเคิล จอร์แดนออกไปตัวมิดโซลก็จะถูกออกแบบให้ช่วยเพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวรองเท้าด้วยการใช้สีออกครีมๆที่มีความแตกต่างจากตัวรองเท้าเล็กน้อยโดยบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นสีครีมที่ทำให้ดูเหมือนกับรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าที่เก่านะครับผ่านการใช้งานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเชือกรองเท้านะครับก็จะมีความเงางามพอประมาณเวลาที่มีแสงมาตกกระทบนะฮะในรุ่นนี้นะก็จะมีเชือกสีครีมแถมให้ด้วยนะครับโดยที่ปลายเชือกของรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยจะมีการเก็บรายละเอียดโดยใช้สีเงินเงาและประทับคำว่าArmanierเล็กๆเอาไว้ด้วยที่ลิ้นของรองเท้ามีโลโก้ Nike และคำว่าArmanierที่ดูแตกต่างจาก Air Jordan 1 รุ่นทั่วๆไปอย่างชัดเจนและหากเราลองมองลึกเข้าไปที่ด้านในรองเท้าครับก็จะเห็นว่ารองเท้ารุ่นนี้นะฮะถูกเก็บรายละเอียดมาแบบไม่ธรรมดาจริงๆครับคือนอกจากจะมีการบุที่ทำให้รู้สึกนุ่มเวลาที่สวมใส่ก็ยังมีการเย็บเป็นตารางสี่เหลี่ยมที่ทำให้เรารู้สึกหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยลูกเล่นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถูกซ่อนไว้จนนักรีวิวรองเท้าหลายๆคนเนี่ยมองไม่เห็นกันนะฮะก็คือที่ส่วนหุ้มข้อครับถ้าเกิดเราพลิกมาที่ด้านในนะจะมีข้อความระบุว่า Liming a gift event when pen is your teacher และมีลายเซ็นกำกับไว้ด้วยในส่วนของอินโซเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับเพราะว่าปกติอินโซของรองเท้า Nike เนี่ยมักจะใช้เทคนิคการสกรีนลายที่เราใส่ไปเพียงไม่กี่ครั้งครับตัวลายเนี่ยก็มักจะลอกออกไปแล้วแต่ในรุ่นนี้ครับกับใช้เทคนิคการเย็บป้ายโลโก้เอาไว้เลยนะฮะทำให้หลังจากผมใส่รองเท้ารุ่นนี้ไปหลายครั้งแล้วเนี่ยลวดลายต่างๆบนตัวอินโซก็ยังคงอยู่ครบไม่หลุดง่ายแบบในรุ่นอื่นๆและจุดหนึ่งนะครับที่ติดมาให้บนตัวรองเท้าตั้งแต่อยู่ในกล่องก็คือป้ายหนังเฉพาะรุ่นครับที่เราจะสามารถถอดออกไปติดกับสิ่งอื่นๆได้ตามต้องการเลยครับโดยปกติแล้วนะครับ Nike Air Jordan 1 หลายๆรุ่นเนี่ยจะถูกออกแบบให้ดูเป็นรองเท้ากีฬาแต่ในรุ่น Armanier นี้กลับเป็นรองเท้ากีฬาที่ดูแตกต่างออกไปครับเพราะว่ามันจะดูมีความหรูหราทำให้คุณสามารถใส่รองเท้ารุ่นนี้ไปออกงานไฮโซได้สบายๆไม่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ารองเท้ากีฬาที่ดูหรูหราคู่นี้เนี่ยยังสามารถใส่สบายกว่าด้วยนะฮะเพราะว่าแม้ว่าผมจะทดลองใส่รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยตั้งแต่เที่ยงวันยัน2 ทุ่มและขอเน้นนะครับว่าใส่พร้อมดันทรงด้วยนะฮะผมเนี่ยยังไม่รู้สึกถึงความระคายเคืองหรือการเจ็บนิ้วเท้าแต่อย่างใดเลยครับตรงกันข้ามนะฮะด้วยวัสดุไฮเอ็นด์ที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันและนิ่มนวลเนี่ยท
ทำให้ผมรู้สึกว่ารองเท้ารุ่นนี้ใส่สบายกว่ารองเท้ารุ่นอื่นๆและ Air Jordan 1 รุ่นทั่วๆไปอีกหลายๆรุ่นเลยนะฮะเนื่องจากว่า Air Jordan 1 Armamenier ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันและใช้วัสดุระดับไฮเอ็นด์ดังนั้นรองเท้ารุ่นนี้จึงถูกวางจำหน่ายในราคาหน้าช็อปที่สูงกว่า Air Jordan 1 High รุ่นทั่วๆไปคือใน Armamenier เนี่ยจะถูกวางจำหน่ายในราคาหน้าช็อปที่ 6,700 บาทในขณะที่ Air Jordan 1 รุ่นทั่วๆไปมักจะวางจำหน่ายในราคาที่ประมาณ 6,100 บาทส่วนราคารีเซลเนี่ยก็จะมีการขึ้นการลงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากราคาที่มีการซื้อขายที่เกิดขึ้นจริงนะไม่ใช่ราคาที่แบบตั้งมาแล้วไม่มีคนซื้อไม่มีคนขายอันนั้นผมไม่นับนะครับเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 กว่าถึง 18,000 กว่าเลยนะฮะก็ถ้าใครสนใจแต่ไม่รู้ว่าจะหาของแท้ได้จากที่ไหนนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาก็ได้นะครับผมก็สามารถพรีออเดอร์เข้ามาได้เหมือนกันนะฮะก็ถ้าเกิดว่าให้ผมสั่งรองเท้ารุ่นนี้ให้เนี่ยก็จะใช้เวลารอของประมาณ10 วันนะครับแต่รับรองครับว่าเป็นของแท้แน่นอนครับก็ทั้งหมดนี้นะครับแม้ว่าของแท้เนี่ยจะดูเหมือนว่าเฮ้ยมันราคาสูงนะครับแต่ต้องอย่าลืมนะว่าของแท้เนี่ยมันมี value ในตัวของมันอยู่ครับคือคุณซื้อมาแล้วเนี่ยคุณสามารถเทรดหรือขายต่อได้นะฮะแต่ถ้าคุณเลือกซื้อของปลอมมาเนี่ยราคาถูกกว่าจริงครับแต่สนิเกอร์ก็ดูออกฮะและมันไม่มี value พอที่คุณจะเอาไปเทรดกับใครได้ด้วยครับก็คือถ้าเกิดใส่เสร็จก็ทิ้งอย่างเดียวอ่ะขายต่อไม่ได้ลำบากอ่ะก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบรองเท้า Air Jordan 1 ที่มีดีเทลที่พิเศษกว่ารองเท้ารุ่นอื่นๆก็สามารถไปดูคลิปรีวิว Air Jordan 1 Blade Patent ที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะฮะแล้วถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่น่าสนใจแบบนี้อีกมากมายในที่สุดก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่าถ้าพบปัญหาของแพงจงเรียนรู้ธรรมะเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเรียนไปทำไมไม่รู้แต่ลุงบอกให้เรียนโอ้โหก็เรียนไม่ดีโอเคครับผมยังไงก็ตามเรียนธรรมะแล้วอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับ